วัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้เรามาแกะกล่องและเริ่มต้นการใช้งานเจ้าโดรน DJI Mini 4 Pro ตัวนี้กันเลยค่ะมาดูกันเลยค่ะเซตที่เราจะมาแกะกล่องกันวันนี้จะเป็น DJI Mini 4 Pro ไฟล์ More Combo ของที่มาในเซตนี้จะต่างจากเจ้าตัวเซตธรรมดานะคะเมื่อเปิดกล่องออกมาจะพับกบเฮ้ยพบกับกระเป๋าสะพาย1ใบสวยๆแบบนี้เลยเปิดกระเป๋าออกมาจะเจออุปกรณ์ต่างๆที่มาในเซตไฟล์ More Combo ก็จะมีแบตเตอรี่เจ้าโดรน Mini 4 Pro รีโมท RC2 อะไหล่ใบพัด3ชุดจุกๆไปเลยสาย USB และแผ่นคู่มือต่างๆหากใครสงสัยว่าเซตอื่นจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพของที่มาในเซตอื่นบนจอนะคะมาดูกันกับตัวน้อง Mini 4 Pro กันเลยขั้นแรกเราต้องปลดหมุดของตัวยึดใบพัดออกก่อนเสร็จแล้วเรามากางแขนน้องออกตามลักษณะการพับของน้องแขนด้านหน้าดันโน้มออกไปด้านหน้าแขนด้านหลังดันออกมาตรงๆค่ะตัวป้องกันกิมบอลแกะเขี้ยวล็อกดึงออกมาตรงๆเลยนะคะโดรน DJI Mini 4 Pro มาดูกันว่าในแต่ละจุดของตัวน้องมีอะไรกันบ้างโดรน Mini 4 Pro สามารถใส่ Micro SD card ได้สูงสุดถึง512 GB รีโมท DJI RC2 มาดูกันต่อที่แต่ละจุดของรีโมท DJI RC2 กันนะคะในการใช้งานรีโมท RC2 เขาจะมีช่องเก็บก้านอยู่ด้านหลังการออกแบบจะแตกต่างจากรีโมท RCN2 ในบางจุดดึงก้านบังคับออกมาแบบนี้ได้เลยค่ะตัวรีโมทมีหน่วยความจำในตัวแต่เราสามารถใส่ Micro SD card เพิ่มเติมได้ที่ช่องด้านล่างรีโมทนี้ได้เลยค่ะเริ่มต้นการใช้งานรีโมท DJI RC2 เริ่มจากการกดปุ่มเปิดเครื่อง2 ครั้งครั้งที่2กดแช่ไว้ประมาณ2 วิค่ะเมื่อเปิดเครื่องใช้งานมาครั้งแรกเขาจะให้เราเลือกภาษาและประเทศของเราจากนั้นเชื่อมต่อ Wi-Fi เลือกวันที่และเวลาตามโซนประเทศให้ถูกต้องสำหรับคนที่เป็นผู้ใช้ใหม่จำเป็นต้องลงทะเบียนบัญชีของ DJI ก่อนนะคะหากมีบัญชีอยู่แล้วสามารถล็อกอินแล้วไปขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะหลังจากเข้าระบบเสร็จแล้วให้เรากด Activate หลังจากเปิดใช้งานให้เราแตะปุ่ม Start เพื่ออ่านคำแนะนำฟังก์ชันของรีโมทเริ่มต้นเปิดใช้งานโดรนกดปุ่มเปิดใช้งานที่โดรน2 ครั้งครั้งที่2กดแค่ไว้ประมาณ2 วิสำหรับรีโมท RCN2 ให้เปิดแอป DJI ไฟล์ก่อนแต่สำหรับ RC2 สามารถทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะเมื่อรีโมทและโดรนพร้อมแล้วกด Activate ได้เลยโดรนกับรีโมทจะถูกผูกไว้ด้วยกันโดยอัตโนมัติหลังจากเสร็จขั้นตอนนี้หากมีข้อความแจ้งเตือนอัปเดตเฟิร์มแวร์เด้งขึ้นมาให้แต่ Install ได้เลยตั้งค่าก่อนบินโดรนเราขอแนะนำให้หาส
ถานที่ที่ไม่รกและปลอดโปร่งวางโดรนไว้บนที่ราบตั้งค่าระบบของ DJI Fly ไปที่การตั้งค่าแท็บ Safety ตั้งค่า Auto RTS เราควรตั้งค่าความสูงให้สูงกว่าสิ่งของหรืออาคารโดยรอบเพื่อให้เวลากดปุ่ม RTS โดรนของเราจะได้ไม่ชนสิ่งเหล่านั้นระบบขึ้นบินลงจอดอัตโนมัติแตะที่ไอคอนขึ้นบินสีเหลืองด้านซ้ายเพื่อเปิดใช้งานและแตะปุ่มคำสั่งค้างไว้เพื่อใช้งานหลังจากขึ้นบินไอคอนเดิมจะเปลี่ยนเป็นการลงจอดแทนค่ะระบบขึ้นบินลงจอดด้วยมือดึงก้านบังคับลงมาจนสุดและเฉียงเข้าหาหรือออกจากกันเมื่อใบพัดเริ่มหมุนค่อยๆดันก้านควบคุมด้านซ้ายไปยังข้างหน้าช้าๆโดรนของเราจะบินขึ้นหรือลงความเร็วจะขึ้นอยู่กับน้ำหนักมือที่เราดึงก้านควบคุมค่ะหากเราดันก้านควบคุมด้านซ้ายไปทางซ้ายหรือขวาโดรนของเราก็จะบินหมุนตัวซ้ายขวาการควบคุมด้านขวาจะใช้สำหรับการบินไปด้านหน้าและถอยหลังหากเราดันก้านไปด้านซ้ายหรือด้านขวาโดรนก็จะบินไปตามที่เราบังคับเป็นแนวราบเช่นกันหลังจากที่สตาร์ทมอเตอร์แล้วแต่เราไม่อยากขึ้นบินตอนนี้ล่ะทำยังไงคำตอบคือเราสามารถดันก้านควบคุมด้านซ้ายลงเพื่อลงจอดและหยุดมอเตอร์ค่ะถ้าบินอยู่แล้วอยากเบรกคุณสามารถกดปุ่มหยุดบินชั่วคราว1 ครั้งได้ที่รีโมทเลยค่ะเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราบินด้วยความเร็วเท่าไหร่เราสามารถดูได้ที่มุมซ้ายล่างของแอปได้เลยเมื่อสัญญาณ GNSS on ระบบทิศทางถูกรบกวนหรือแสงสว่างไม่เพียงพอโดรนจะเข้าสู่ Attitude Mode เราจะต้องรีบลงจอดในตำแหน่งที่ปลอดภัยให้เร็วที่สุดถ่ายรูปและวิดีโอปุ่มถ่ายรูปจะอยู่ที่มุมขวาด้านบนของรีโมทถ้ากดปุ่มลงครึ่งนึงกล้องก็จะโฟกัสภาพชัดขึ้นกดลงจนสุดเพื่อถ่ายภาพมุมซ้ายบนรีโมทจะมีปุ่มบันทึกวิดีโอกด1 ครั้งเพื่อบันทึกกดอีกครั้งเพื่อหยุดแป้นมุมด้านซ้ายล่างจะเป็นปุ่มก้มเงยของกิมบอลหมุนด้านขวาซูมเข้าซูมออกค่ะหากต้องการปรับภาพเป็นแนวตั้งกดที่ปุ่มไอคอนบนหน้าจอหรือกดปุ่ม C2 ด้านหลังรีโมทเพื่อสลับเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนและเรายังสามารถตั้งค่ากล้องได้โดยการแตะที่ด้านขวาล่างของจอได้เลยแตะที่ไอคอน Playback ที่ด้านขวาเพื่อดูและดาวน์โหลดฟุตเทจ RTS ระบบเรียกโดรนกับอัจฉริยะแตะที่ไอคอน RTS ทางซ้ายของจอหรือกดปุ่ม RTS บนรีโมทค้างไว้เพื่อใช้งานโหมดเรียกโดรนกับอัจฉริยะเมื่อแบตเตอรี่ใกล้จะหมดระบบจะแจ้งเตือนนับถอยหลังการใช้งาน RTS โดยอัตโนมัติแต่ระบบยังอนุญาตให้เราสามารถยกเลิกคำสั่งได้หากระบบเห็นว่าแบตเตอรี่เหลือน้อยเกินไประบบจะนับถอยหลังบังคับลงจอดเท่านั้นหากรีโมทถูกตัดการเชื่อมต่อกับโดรนระบบจะเปิดใช้ RTS เองตามค่าเริ่มต้นการเปลี่ยนซ่อมแซมใบพัดตัวโดรนจะมีใบพัดและมอเตอร์แตกต่างกันอยู่2 ประเภทที่จะจับคู่กันเขาจะมีจุดสังเกตเพื่อให้แยกกันได้ง่ายๆด้วยเครื่องหมายที่อยู่ทั้งมอเตอร์และใบพัดและมอเตอร์ A จะไม่มีเครื่องหมายส่วน B จะมีเครื่องหมายทั้งใบพัดและมอเตอร์ค่ะเราสามารถจับคู่เพื่อเปลี่ยนใบพัดตามนี้ได้เลยขอบคุณนะคะที่รับชมกันมาจนจบแล้วพับกบพบกับเราได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าฝากกดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ